ครับพวกก็ช่องเออีกแล้วนะครับนะหลายๆท่านนะครับทำโต๊ะแล้วมีปัญหารอยกาวนะครับรอยกาวเนี่ยทำไงนะครับนะปวดหัวปวดกระบาลเลยแหละครับนะก็ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับนะมาดูกันเลยครับก็วิธีนี้นะครับใช้ได้กับทุกงานที่เป็นกาวยางนะที่เป็นกาวยาง2 งานแบบนี้ติดกันนะขั้นแรกนะครับพยายามเก็บไอ้ส่วนที่หนาๆเนี่ยออกให้หมดก่อนนะนี่นะครับหนาๆนี่นะครับเพราะเวลานั่นแล้วมันจะออกยากตรงหนาๆพยายามทำงานให้เร็วอย่าให้กาวมันแห้งสนิทนะครับเพราะถ้ากาวมันแห้งแล้วค่อนข้างออกยากเลยนะครับถ้ามันยังหมาดๆเนี่ยเอากาวเอามือรูดเอามันก็พอจะออกได้นี่นะครับเอามือลูบเสร็จแล้วนะครับนี่เลยครับไปเอกทินเนอร์นะครับใช้เป็นทินเนอร์ 3A ตัวไหนก็ได้นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ 3A นี่จะเป็นตัวผสมตัวล้างส่วนมากเขาจะใช้ล้างเช็ดนี่ครับเนี่ยนะอย่าขัดสวนรอยนะครับขัดตามรอยเลยนะถ้าขัดสวนรอยมันจะไอเศษขี้กาวเนี่ยมันจะลงติดไปในรอยนะนี่ก่อนที่เราจะทำงานเก็บขอบเราก็เก็บเศษกาวขี้กาวนี่ก่อนนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละเทะขี้กาวก้อนนี่นะครับเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังมีนิดๆเดี๋ยวค่อยเก็บซ้ำอีกทีก็ได้นะครับเก็บให้เรียบร้อยเลยกันนี่นะครับหลังจากเก็บไอกองใหญ่ๆหมดแล้วก็เราก็มาเก็บซ้ำละเอียดอีกทีนึงสะอาดเอี่ยมแล้วนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับประทานนี้นะครับก็ลองนี่นะครับช่วยท่านได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาสินค้าในตะกร้าได้เลยครับ